มากินก๋วยเตี๋ยวเรือยุทธยาที่ในตลาดเตี๋ยวเรือเส้นเล็กหมูน้ำตกจ้าเส้นเล็กหมูน้ำตกน่าอร่อยช่วง11 โมงจ้ะก่อนจะเข้าบ้านวันนี้ออกมาครึ่งวันเป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้วจ้ะออกมาครึ่งวันวันนี้วันสิ้นเดือนนะแต่ว่าเพิ่ง11 โมงก็จะเงียบๆหน่อยเดี๋ยวต้องรอเที่ยงคนจะเยอะพักเที่ยงก็เลยมาก่อนเที่ยง
พิกัดตลาดอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาตับก็ตับหมูได้เยอะด้วยอร่อยสำหรับนี้ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดี